ปู่ไพวงสยบดราม่าสงกรานต์ลืมวันเกิดน้องปีใหม่เผยภาพพร้อมหน้าครอบครัวปู่ไพวงสยบดราม่าสงกรานต์ลืมวันเกิดน้องปีใหม่เผยภาพพร้อมหน้าครอบครัวเตชนรงค์ปู่ไพวงสยบดราม่าสำหรับวันคล้ายวันเกิดน้องปีใหม่ลูกสาวคนสวยของนางเอกแอปทักษอรพักสุขเจริญได้ยกครอบครัวไปดินเนอร์เป่าเค้กพร้อมกับล่องเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาจนมีชาวเน็ตคอมเมนต์ดราม่าว่าฝั่งคุณพ่อของน้องปีใหม่ลืมวันเกิดลูกสาวหลังจากสงกรานต์เตชนรงค์โพสต์รูปภาพขณะไปเที่ยวสงกรานต์จอดดราม่ามัวแต่เที่ยวลืมวันเกิดลูกสาวหลังแอปฉลองวันเกิดน้องปีใหม่สุดสวีทรับปีใหม่สงกรานต์โพสต์หวานแมทกลางทุ่งดอกทานตะวันสงกรานต์ควงแมททัวร์เขาใหญ่พาชิมร้านเด็ดเจอแซวคนอวดแฟนล่าสุด6มกราคม64คุณปู่ไพวงสยบดราม่าสงกรานต์ลืมวันเกิดน้องปีใหม่โพสต์รูปภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาตระกูลเตชนรงค์พร้อมกับข้อความสุดอบอุ่นแฮปปี้เบิร์ธเดย์พีไมพีไมเทงานนี้ชาวเน็ตดีใจกันเพียบบอกภาพนี้ที่รอคอยค่ะคุณปู่รัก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 นะคะน้องปีชื่นมื่นมากเลยนะคะห้อมล้อมด้วยคนที่รักสวยเกเหมือนคุณย่าเลยค่ะ
ือ